Monitor Positioning ใน60วินาทีการวาง Studio Monitor ให้ถูกต้องช่วยสร้าง Stereo Image ที่ชัดเจนแต่ก่อนอื่นเราต้องรู้จักสเปคของมอนิเตอร์ของเราซะก่อนว่ามีจุดฟังตรงไหนมีระยะการฟังเท่าไหร่แต่ละแบรนด์อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้สำหรับ Genelec 8331 รุ่นนี้ระยะการฟังอยู่ที่1 เมตร 10 ถึง 1 เมตร 20เพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งโต๊ะออกได้เป็น2ฝั่งวัดจากกึ่งกลางของโต๊ะให้ได้เท่ากับระยะการฟังของ Genelec เริ่มแพนออกทางด้านซ้ายข้างละ30องศาเพียงเท่านี้เราก็ได้สวิตช์สปอตแล้ว